ดีไซน์ฟาร์มวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูบ้านโมเดิร์นที่โดดเด่นด้วยโทนสีเทาดำดูเข้มเท่เลยนะครับและงานดีไซน์ของแลนด์สเคปเขาเนี่ยก็มีการเล่นระดับน่าสนใจมากๆเลยนะฮะซึ่งวันนี้ผมเปิดคลิปบนรถคันนี้ครับ Ford Everest Platinum นะฮะนี่คือรถที่มีความเข้มเท่ทรงพลังนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูสปอร์ตรอบคันเลยฮะภายนอกดูพรีเมียมภายในเองก็จะมีดีไซน์ที่เป็นหนักนะครับทำให้ Exterior กับ Interior ของเขาเนี่ยดูเข้ากันเลยฮะคันนี้ก็ถือว่าเป็น PPV ที่ขับง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆนะครับจริงๆต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็เคยชินกับการขับ SUV มากกว่านะตอนแรกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ารถ PPV มันจะใหญ่เทอะทะไปไหมขับแล้วมันคล่องตัวหรือเปล่าหรือเราจะเอาอยู่ไหมนะครับแต่พอวันนี้ได้มาลองขับเนี่ยเราก็ชอบนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยทำให้ขับง่ายผมคิดว่าคนที่ไม่เคยขับรถใหญ่ก็ขับได้นะครับเครื่องยนต์ก็เร็วแรงเวลาจะเร่งแซงก็หายห่วงนะครับขับทางไกลก็สบายทัศนวิสัยดีนะครับมุมมองเนี่ยเปิดกว้างมากๆที่สำคัญเขาจะมีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยสามารถจะเซตความเร็วได้ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยเวลาที่รถติดก็คือ Auto Brake Hold นะครับฟังก์ชันนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องเข้าเกียร์ N ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับสามารถจะผ่อนเท้าสบายๆได้เลยนะฮะแล้วก็เวลาที่เราอยากจะไปต่อเนี่ยก็แค่เหยียบคันเร่งก็ไปต่อได้เลยครับนอกจากนั้นก็จะมีระบบ Blind Spot นะฮะเนี่ยฮะขึ้นสีส้มๆเหลืองๆเตือนเลยนะครับมีระบบที่เตือนเมื่อรถจะออกจากช่องจราจรนะครับหรือระบบที่เตือนเมื่อเราจะมีการเปลี่ยนเลนครับอีกอย่างที่ชอบมากก็คือหน้าจอ Touch Screen ของเขาเนี่ยนะฮะใหญ่มากๆครับ12 นิ้วเลยนะครับก็รองรับทั้ง Apple CarPlay ทั้ง Android Auto นะครับก็เชื่อมต่อได้ทั้งการโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยจะมีตัวควบคุมแอร์แยกซ้ายขวาได้เลยนะฮะเนี่ยเราสามารถจะปรับได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ระบบเสียงเป็นแบบพรีเมียมครับของ B&O หรือว่า Bang & Olufsen นะครับเวลาจะเข้าจอดนะครับฟังก์ชันแล้วก็เซฟตี้ของรถหลายอย่างจะทำงานดีมากนะครับทั้งกล้อง360องศาเซ็นเซอร์เตือนรอบคันทำให้เวลาจอดเนี่ยสะดวกมากๆครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับบ้านที่เราจะมาถ่ายกันครับต้องบอกว่าดีไซน์ของรถเนี่ยก็เข้ากันกับดีไซน์ของตัวบ้านเลยนะครับที่จอดรถของเขาเนี่ยนะฮะจะมีช่องที่สามารถมองเข้าไปเห็นพื้นที่แลนด์สเคปภายในได้ซึ่งจะดีไซน์มาเหมือนเวลาเราเดินเข้าป่าเลยนะครับก็จะได้ฟีลแบบ outdoor adventure นะซึ่ง Ford Everest Platinum คันนี้เนี่ยนะครับก็เหมาะทั้งการขับในเมืองแล้วก็ขับไปลุยต่างจังหวัดได้เลยครับประตูท้ายเนี่ยจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็จะสามารถปรับเบาะให้เป็น3แถวได้พื้นที่เก็บของเนี่ยเยอะมากๆเลยครับผมทำคอนเทนต์เนี่ยอยากจะขนของเยอะแยะไปถ่ายก็สามารถทำได้ครับเวลาจะไปถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังต่างจังหวัดก็สามารถลุยไปได้ทุกจังหวัดเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกฮะเป็นโหมด Family ครอบครัวนะครับก็สามารถจะเอาจักรยานเนี่ยยัดเข้าไปพาลูกไปขับขี่ในสวนได้นะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ครบเลยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ Ford Everest Platinum คันนี้นะครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับบ้านที่เมย์พามาดูวันนี้เนี่ยเป็นบ้านโมเดิร์นนะแต่ว่าโทนสีดูแบบดำเทาเข้มแบบเท่มากเลยนะฮะค่ะเริ่มจากให้เมย์พูดถึงบริบทแล้วก็ที่ดินก่อนแล้วกันนะครับว่าไซส์เป็นยังไงบริบทโดยรอบเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็ถูกนำมาใช้ในการออกแบบบ้านยังไงค่ะก็คือบ้านหลังนี้ค่ะที่ดินเนี่ยมันอยู่ในเมืองค่ะถ้าสังเกตก็คือด้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นทางด่วนเลยเป็นมีสะพานเลยแล้วก็โดยรอบเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตึกสูงซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ตัวที่ดินเนี่ยค่ะพื้นที่ประมาณ150ตารางวาแล้วก็ตัวพื้นที่บ้านประมาณ700ตารางเมตรด้วยความที่บ้านอยู่ในเมืองค่ะทางลูกค้าก็อยากจะให้บ้านเนี่ยดูแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเมย์ก็ต้องเลือกออกแบบให้ข้างนอกมันยังดูทึบนะคะพยายามเลือกโทนสีที่เป็นโทนเข้มให้มันดูแบบดูมีมิติดูลึกลับหน่อยนะคะแล้วก็ดูกลืนกับบริบทโดยรอบให้มันไม่เด่นออกมานะคะทีนี้ตัววัสดุที่เลือกใช้อะค่ะก็คืออย่างที่เราเห็นเด่นๆข้างบนเนี่ยก็คือตัวอิฐที่มันเป็นอิฐมอนเผาสีเทาเนี่ยค่ะก็คือ1เรื่องโทนสี2ก็คือตัวอิฐอะค่ะพอเราเอามาก่อเรียงตัวกันเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือมองจากข้างนอกมันจะดูทึบแต่เวลาเรามองออกมาจากข้างในอะค่ะมันจะดูโปร่งยังดูโล่งอยู่แล้วก็ลมมันสามารถผ่านได้ดีผ่านได้แบบสบายเลยนะคะแล้วก็มันช่วยกันความร้อนได้ดีด้วย2ก็คือตัววัสดุอลูมิเนียมอันนี้นะคะ1มันทำหน้าที่เป็นประตูรั้ว2ก็คือไอตัวระแนงเนี่ยข้อดีของมันเหมือนกันค่ะคือมันก็สามารถช่วยพรางสายตาได้แล้วก็ลมมันก็ยังผ่านได้เข้าไปได้สบายนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังดูทึบ
แต่ความจริงแล้วข้างในเราจะไม่รู้สึกว่ามันถึกเลยแต่อิฐก็จะเห็นว่าตัวproportion สัดส่วนของมันเนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้เหมือนอิฐมอนทั่วไปที่เราเห็นนะเหมือนหน้าตัดมันก็เกือบจะจัตุรัสเลยนะเป็นจัตุรัสเลยค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะพุ่งออกไปยาวๆเลยนะเพราะว่าเราอยากให้มันดูมีมิติของตัวก้อนนะคะให้มันดูยาวแล้วก็พอมันยื่นออกไปจัตุรัสเวลามันเจอแสงและเงาอะค่ะมันจะตกกระทบแบบ symmetry เลยมันก็จะมีมิติของเรื่องแสงและเงาของตัวอิฐเข้ามาประกอบกันแล้ววิธีการเรียงของเมย์ก็คือเหมือนจะเรียงสลับแกนกันนะใช่ค่ะซึ่งอันนี้คือช่างเขาก็ต้องมาค่อยๆเรียงทีละอันทีละอันใช่ค่ะแล้ววิธีการยึดหรือว่าการก่อมันเป็นยังไงครับคือจริงๆการก่อค่ะข้างหลังของโครงอิฐทั้งหมดอะค่ะดีไซน์เป็นเส้นเหล็กหมดเลยก็คือเราใช้เหล็กเป็นตัวช่วยยึดด้านหลังเพื่อให้ข้างนอกอะค่ะเรามองไม่เห็นโครงว่ามันยึดยังไงค่ะแต่ถ้าพี่กั๊บไปดูข้างในก็จะเห็นโครงที่มันยึดตัวอิฐเอาไว้ค่ะครับแล้วก็มันจะมีช่องว่างตรงกลางระหว่างอีก2แนวด้วยนะค่ะเหมือนจะพูดว่าให้บ้านมันดูเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วคนภายนอกก็ยังมองมาแล้วแบบยังมองไม่ค่อยออกอยู่ดีแต่คนข้างในเนี่ยอยากให้มีช่องที่เขาสามารถมองออกมาเห็นข้างนอกได้แบบชัดเจนด้วยค่ะมันก็เลยเป็นช่องบางๆเล็กๆตามระดับสายตาพอดีซึ่งเป็นระดับสายตาเวลาที่เราอยู่ข้างในใช่ไหมคือทั้งหมดภายนอกดูทึบแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเฉลยด้านในนะครับว่าจริงๆแล้วการออกแบบข้างในเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นไฮไลท์แล้วกันเดี๋ยวให้เมย์พาเข้าไปดูเลยดีกว่าครับได้เลยค่ะเชิญค่ะตอนนี้เราเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้เดินผ่านที่จอดรถมาก็จะมีเป็นประตูที่สามารถเลื่อนเปิดได้แล้วก็เข้ามาเห็นว่าข้างในนี้มันมีคอร์ดคือคนที่ดูอยู่อาจจะงงว่าบ้านคนละหลังหรือเปล่าเพราะข้างนอกก็ดูทึบๆนะจินตนาการไม่ออกว่าข้างในจะมีอะไรนะครับก็จากคอนเซปต์หลักที่เล่าว่ามันต้องการความเป็นส่วนตัวสูงอะค่ะแล้วที่จอดรถเนี่ยเราต้องการให้มันดูทึบเลยเพราะว่าเวลาเราเปิดปิดประตูรั้วค่ะมันจะยังมองเห็นรถแล้วก็คนข้างนอกก็จะมองเห็นข้างในในช่วงระยะเวลาที่เขาเปิดปิดประตูรั้วเราก็เลยทำให้ไอประตูทั้งหมดเนี่ยมันดูทึบไปหมดเลยแต่ว่าในความผนังทึบของที่จอดรถอะค่ะเราอยากแทรกกิมมิคเล็กๆก็คือใส่ประตูซ่อนเนี้ยเข้าไปสมมติว่าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านแล้วอะค่ะเขาสามารถแบบเปิดประตูตรงที่จอดรถเนี่ยโล่งไว้ได้เลยแล้วเขาก็จะมองเห็นสวนของตัวเองลมอะค่ะมันสามารถโฟลว์ผ่านจากหน้าบ้านเข้ามาสู่ตัวในบ้านได้จากช่องนี้เลยครับคือจากตรงนี้มองย้อนไปจะเห็นว่าประตูรั้วด้านบนก็คือจะเป็นระแนงที่ลมผ่านได้นี่แต่ด้านล่างก็จะเป็นทึบค่ะแล้วก็ถ้าย้อนกลับมามุมมองแรกที่เห็นมันก็จะเป็นมุมมองที่ตรงมาเห็นพื้นเป็นแบบหินกรวดแล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะต้นนี้คือต้นบางมีค่ะเราก็อยากให้มันเป็นจุดนำสายตาแล้วก็ถ้าสังเกตก็คือเราจะแบบเป็นสวนที่ไม่สามารถเดินเข้ามาได้เพราะเราอยากจะกันไม่ให้คนภายนอกสามารถเดินเข้ามาเองได้เลยครับจะเห็นอย่างที่เมย์บอกว่ามันจะมีเป็นไม้พุ่มที่จริงๆมันก็บล็อกทางเดินอยู่นะต้องบอกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเห็นสวนแต่ถ้าอยากจะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเดินเข้ามาได้แค่นี้ค่ะไม่สามารถจะขึ้นมายังจุดที่เรายืนอยู่ได้นะแต่นี้เราก็ต้องบอกตามตัวว่าด้วยมุมกล้องเราก็สกิปข้ามมายืนตรงนี้ให้ทุกคนดูนะคะว่ามันก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่โอเคคุณจะสามารถมองเห็นเสพได้แต่คุณยังเข้ามาไม่ได้ถ้าคุณจะเข้ามายังจุดเนี้ยต้องเดินเข้าบ้านจริงๆเลยก็คือจะสำหรับเจ้าของบ้านเท่านั้นทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญมากๆแล้วก็มันจะตรงกับชื่อบ้านเลยก็คือเลนเฮาส์ให้เมย์เล่าหน่อยว่าทำไมถึงต้องชื่อนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแรมที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ความน่าสนใจมากๆของบ้านหลังนี้เลยอะค่ะก็คือโจทย์ที่ทางเจ้าของบ้านนะให้มาเลยคืออยากจะทำบ้านที่มีลู่วิ่งเพราะว่าคือช่วงที่เจ้าของบ้านติดต่อมาเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วก็คือเราไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยนะคะแล้วเจ้าของบ้านชอบออกกำลังกายอยากจะสร้างพื้นที่ลู่วิ่งภายในบ้านที่ไม่ใช่เครื่องออกกำลังกายอันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของตัวเลเยอร์หรือตรงที่เรายืนอยู่ว่าทำไมมันถึงดูมีแบบทางลาดมีแลมอยู่ภายในบ้านโจทย์หลักจริงๆคือลู่วิ่งค่ะเพราะที่เมย์บอกที่ดินก็คือ150 ตารางวาจริงๆถ้ามันมีตัวบ้านมีอะไรกินไปอ่ะการทำลู่วิ่งมันก็ยากนะ
ค่ะซึ่งเมย์ก็คือมาด้วยวิธีการว่างั้นมันต้องเป็นแรมเล่นระดับขึ้นไปใช่ค่ะคือจริงๆเนี่ยตอนแรกมันก็เกิดจากการว่าโอเคเรามีฟังก์ชันทั้งหมดเท่านี้เราจะทำยังไงได้บ้างให้มันเกิดพื้นที่ลู่วิ่งให้ยาวที่สุดที่เป็นไปได้นะคะซึ่งพอเมย์ลองทำดูแล้วเนี่ยการที่มันอยู่แค่ชั้น1อย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยถึงแม้เราจะทำให้ชั้น1เนี่ยเกิดพื้นที่สวนและสเคปให้ได้เยอะแค่ไหนก็ตามก็ยังดูน้อยเกินไปสำหรับการวิ่งออกกำลังนะคะเมย์ก็เลยต้องสร้างพื้นที่วิ่งที่มันสามารถวิ่งลามไปจนถึงชั้น2ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลู่วิ่งเนี่ยก็คือถ้าสังเกตเนี่ยค่ะตัวเลเยอร์ของบ้านมันจะเป็นรูปตัวยูพันรอบบ้านแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นแลนด์สเคปทั้งหมดที่เราสามารถวิ่งข้างล่างได้โดยที่เมย์เอาก้อนห้องนั่งเล่นนะคะให้มันลอยอยู่ในสวนเพื่อที่ใต้ก้อนห้องนั่งเล่นเนี้ยมันจะกลายเป็นลู่วิ่งด้วยหลังจากนั้นนะคะพอวิ่งข้างล่างแล้วเนี่ยมันก็ต้องวิ่งลามขึ้นมาข้างบนนี่ก็เลยสร้างทางแหลมยาวๆอันนี้พันวนขึ้นไปจนถึงล้อมห้องนั่งเล่นแล้วก็ไปวนรอบห้องนอนชั้น2เลยค่ะคร่าวๆเนี่ยมันก็จะประมาณสัก200 เมตรค่ะถ้า5 รอบก็ได้โลนึงใช่ค่ะก็ถือว่าเป็น1โจทย์ที่ทำให้มันเกิดโปรแกรมหรือเกิดฟังก์ชันที่แปลกขึ้นมาในบ้านนะเหมือนเมย์ก็อินทิเกรตรวมกับพวกสวนอะไรเข้าไปด้วยเลยค่ะก็คือไม่อยากให้ลู่วิ่งมันรู้สึกเหมือนเป็นแบบลู่วิ่งค่ะเราก็เลยอยากทำให้มันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในสวนสาธารณะอยู่ในสวนที่มันมีทางเดินแลนด์สเคปไปพร้อมๆกับต้นไม้ที่ทะลุขึ้นมาระหว่างเราเดินหรือเราวิ่งออกกำลังค่ะครับเราเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นแบบคอริดอร์ของทางเดินยาวๆเลยแต่เดี๋ยวให้เมย์เล่าถึงซีเควนซ์นิดนึงครับตั้งแต่ตรงที่จอดรถมาถึงจุดนี้เนี่ยมีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับค่ะก็ตรงทางเข้าอะค่ะถ้าสังเกตก็คือทางเข้าเราจะเป็นทางเข้าแคบๆดูมืดๆหน่อยอย่างที่บอกว่ายังอยากให้มันเป็นส่วนตัวไม่เห็นอะไรเลยนะคะแล้วพอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเริ่มเห็นผนังหินโชว์นะคะซึ่งเป็นจุดแรกที่เราอยากให้มันเป็นจุดนำสายตานะคะซึ่งเราก็เลือกเป็นโทนสีเข้มนะคะให้เข้ากับตัวบ้านแล้วก็หินเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบ็กกราวด์ให้กับสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วเวลาเราเดินเข้ามาค่ะฝั่งขวาเราเห็นหินฝั่งซ้ายเราก็จะค่อยๆเห็นสวนนะคะเริ่มเห็นตัวแรมและเริ่มเห็นผนังอิฐโชว์บางส่วนแต่สิ่งที่เราเห็นก่อนเลยคือก้อนห้องนั่งเล่นนะคะที่มันจะเหมือนลอยอยู่ในสวนครับมุมนี้ก็จะทำให้คนเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปในสวนตรงนี้มันก็ต้องเดินไปตามทางนี้นะค่ะแล้วก็ถัดจากตรงนี้ไปครับตรงนี้มีห้องอะไรครับอันนี้เป็นห้องรองเท้าค่ะก็ไม่ได้อยากให้รู้สึกเหมือนเป็นห้องรองเท้าเมย์ก็เลยดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนแบบกระจกเงาหมดเลยหน้าบานนะคะซึ่งห้องนี้มันก็เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะสะท้อนตัวสวนฝั่งข้างหลังด้วยเหมือนกันนะคะรวมไปถึงตัวคอร์ดที่มันก็จะสะท้อนตัวคอร์ดที่อยู่ข้างๆห้องรองเท้าด้วยนะคะซึ่งก่อนที่พอเราถึงห้องรองเท้าแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปตัวบ้านเนี่ยมันจะมีประตูบานเลื่อนซ่อนไว้อยู่เดี๋ยวเราลองขยับมันนิดนึงนะครับก็คือตรงนี้นะตอนนี้ก็จะมีประตูที่กั้นไว้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นแขกหรือใครเข้ามาที่เรายังไม่อยากให้เขาเข้ามาสู่ตัวบ้านนะคะเราก็จะกั้นไว้แค่พื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเปิดประตูบานเลื่อนนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าโถงเล็กนะคะที่เป็นเหมือนแบบพื้นที่นั่งเล่นได้เวลาลูกรอพ่อแม่ลงมาจากข้างบนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งเล่นได้แล้วก็ข้างหลังมันก็จะเป็นขอดโถงสูง3ชั้นนะคะด้วยความที่มันสูงมากเราก็เลยเลือกต้นไม้ที่เป็นทรงสูงนะคะก็เลือกต้นยีราฟอันเนี้ยเข้ามาทำให้มันเป็นเหมือนแบบยอดเนี่ยมันก็จะค่อยๆสูงชูขึ้นไปด้านบนแต่ด้านล่างเนี่ยค่ะเราก็ยังมีเลเยอร์ของเฟิร์นที่อยู่ด้านล่างที่ทำให้มันเขียวโซนข้างล่างได้อยู่ด้วยเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นสู่ชั้น2นะใช่ค่ะซึ่งถ้าสังเกตก็คือเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นพื้นบันไดไม้แล้วนะคะเพื่อที่ส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยค่ะจริงๆหลักๆแล้วมันไม่ใช่ห้องรับแขกมันคือห้องนั่งเล่นนะคะเราก็เลยยกตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเข้าไปเป็นสเต็ป1ของตัวชานพักนะคะเพื่อให้มันแยกกับส่วนพื้นที่ที่ค่อนข้างพับบิกตรงนี้งั้นเดี๋ยวเรายังไม่ไปดูนั่งเล่นนะครับเราขอดูชั้น1ให้ครบก่อนเดี๋ยวให้เมย์พาไปดูด้านในก็จะเป็นพื้นที่ของ dining ค่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาในพื้นที่ส่วนของ dining แล้วแต่จริงๆเมย์บอกว่ามันก็มีหลายฟังก์ชันรวมกันใช่ไหมตรงนี้ค่ะก็คือที่เมย์เอา dining ไปชั้น1อะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะไลฟ์สไตล์คนไทยอะใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับแขกมากกว่าห้องนั่งเล่นอีกบ้านหลังนี้เมย์ก็เลยมองว่าเราเอาส่วนพื้นที่ dining pantry เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่รับแขกเลยนะคะเมย์ดีไซน์ให้ตัวไอแลนด์กับตัวโต๊ะกินข้าวอะค่ะมันดูต่อเนื่องกันแล้วก็เล่นลูกเล่นให้มันเป็นเหมือนก้อนหินซ้อนกันเป็นฟีเจอร์ให้กับตัวบ้านเลยเพราะ1ก็คือมันเป็นพื้นที่รับแขกเราอยากให้มันสวยเราอยากให้มันเป็นพื้นที่โชว์2คือพอเราเอามาต่อเนื่องกันนะคะมันทำให้มันสามารถรองรับแขกได้จำนวนเยอะขึ้นแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ชิดผนังเหมือนกันนะครับใช่ค่ะก็เป็นพื้นที่เตรียมอาหารด้วยก็ได้แล้วก็เป็นพื้นที่เหมือนเป็นกึ่งบาร์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีพื้นที่ครัวไทยที่ซ่อนอยู่ข้างๆอีกทีนึงอยู่แล้วสำหรับทำครัวหนักใช่ค่ะให้เมย์พูดถึงอินทีเรียนิดนึงครับใครที่ชอบบ้านโทนแบบเข้มๆอะไรเงี้ยเผื่อจะได้เป็นไอเดียเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีทั้งโทนสีดำโทนสีเทาแล้วก็บางส่วนที่มันเป็นแบบเทาขาวๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะค่ะก็เริ่มจากพื้นเลยค่ะพื้นเนี่ยเราใช้เป็นกระเบื้องเลยกระเบื้องลายหินเพราะว่าดูแลรักษาง่ายทนนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะแล้วก็ตัวผนังที่เราล้อมตัวห้องนี้ไว้เนี่ยก็จะเป็นลามิเนตลายไม้นะคะตัวลามิเนตก็คือทนเหมือนกันนะคะเพราะมันไม่ใช่ไม้จริงแล้วก็เราเลือกเป็นโทนสีแบบดำเลยเนี่ยเพราะเราอยากให้ตัวหินมันเด่นก้อนหินไอแลนด์ของเราซึ่งเป็นหินอ่อนนะคะเป็นหินอ่อนแล้วเราก็เล่นลายเฉียงเพื่อให้มันเห็นการไขว้กันของตัวลายของตัวหินนะคะมาใช้เป็นตัวไอแลนด์ที่เราเลือกใช้หินอ่อนเนี่ยเพราะว่าข้อ1คือเขาได้ลายที่สวยนะคะถ้าหินอื่นมันอาจจะหาลายสวยๆที่ดูเป็นธรรมชาติยากแต่ว่ามันก็จะต้องมีเรื่องของการดูแลรักษานิดนึงที่ต้องระวังเรื่องรอยหรือว่าเรื่องน้ำยาที่จะเข้าไปโดนค่ะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โชว์เพราะฉะนั้นทางเจ้าของบ้านก็ไม่ได้กังวลมากนะนะคะแต่ว่าเราก็สามารถจะโปรเทคได้นิดนึงติดฟิล์มช่วยไปแต่ว่ามันก็อาจจะเห็นบ้างนะคะอาจจะเป็นนิดนึงแต่เวลากินอะไรบางทีก็จะต้องมีแบบถาดมีอะไรมารองนิดนึงใช่ค่ะหรือว่าเช็ดความสะอาดบ่อยๆหน่อยใช่ค่ะแล้วก็พอเราเดินมาถึงตรงพื้นที่นี้ค่ะจะสังเกตว่าเราจะเริ่มเห็นสวนทั้งหลังของบ้านเรานะคะนี่คือจะเป็นจุดที่เราต้องการให้วิวบ้านเนี่ยสวยที่สุดนะคะเพราะมันพื้นที่รับแขกแล้วเราก็เลยใช้ต้นพญาคุ้มเมืองค่ะเป็นจุดกึ่งกลางของบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยเลยนะคะมันก็จะเป็นวิวหลักของบ้านแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแรมที่มันพันรอบตัวบ้านของเราเนี่ยเกือบจะทั้งหมดแล้วจริงๆก็ต้องบอกว่าพอเข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านให้มองว่ามันเป็นเหมือนหน้ากว้างอย่างนี้เลยนะแล้วก็มีคอร์ดด้านหน้าแล้วก็มีบันไดกับก้อนของนั่งเล่นขั้นตรงกลางแล้วก็มีคอร์ดหลังบ้านตรงนี้พอเข้ามาก็จะเห็นว่าในหลายๆห้องหลายๆมุมของบ้านมันเห็นต้นไม้ไปหมดเลยเพราะเหมือนกับว่าเราเอาคอร์ดไปแทรกไว้ในหลายๆจุดนะค่ะครับแล้วเราก็ทำให้หลายๆห้องเนี่ยเห็นห้องนั่งเล่นด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าห้องนั่งเล่นเนี้ยมันคือเหมือนใจกลางของบ้านเราอยากให้คนที่อยู่ในบ้านนะคะมองเห็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนั่งเล่นก็คือมองเห็นว่าคนในบ้านอยู่ตรงไหนบ้างโอเคครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ที่เมย์บอกมีครัวไทยแล้วก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของเซอร์วิสค่ะมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับมีค่ะโอเคแล้วก็จะมีประตู1 บานอันนี้เปิดออกไปเพื่อไปสู่ระเบียงข้างนอกแล้วค่ะแล้วก็ตัวระเบียงเนี้ยมันก็จะเชื่อมไปสู่ห้องนอนชั้น1ที่เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะโอเคเดี๋ยวให้เมย์พาไปครับได้เลยค่ะพอเดินมาแบบนี้เราก็จะเห็นแบบสวนเต็มๆแล้วนะค่ะสวยแล้วพอมันเห็นเต็มๆแล้วก็จะรู้สึกถึงความเป็นแบบป่ามีความเป็นแบบ tropical หรืออะไรแบบนี้นะใช่ค่ะก็คืออยากให้สีเขียวของต้นไม้เนี่ยมันดูฟูๆแน่นๆเพราะว่าเวลาอย่างที่บอกว่าพอเราเวลาวิ่งเราจะได้รู้สึกสดชื่นด้วยแล้วก็สีเขียวมันก็จะไปตัดกับตัวอาคารที่เป็นโทนสีเข้มสีดำครับค่ะก่อนที่จะไปพูดถึงอันนี้เดี๋ยวให้เมย์พูดถึงด้านหลังเรานิดนึงก่อนครับอันนี้ก็คือเป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็คือบ้านหลังนี้อยากให้ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะแยกกับตัวบ้านหลักเราก็เลยต้องเดินออกมาตรงระเบียงก่อนที่เราจะเข้าตัวห้องนอนเพื่อให้ห้องนอนพ่อแม่เนี่ยเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ห้องนอนนี้อยู่ชั้น1ซึ่งก็คือรองรับเป็น universal design ด้วยนะคะแล้วก็
ห้องเนี้ยจะเห็นวิวสวนเต็มๆเวลาคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็คืออยากจะให้สดชื่นเห็นพื้นที่สีเขียวได้เต็มได้เยอะที่สุดของตัวบ้านครับแล้วก็เวลาไปกินข้าวก็คือสามารถเดินมานิดเดียวนะถ้ามากินข้าวร่วมกันทีนี้วิธีการที่จะใช้งานลู่วิ่งทางเดินให้เมย์เล่าอีกทีนึงได้ไหมคะว่าจะเริ่มยังไงก็คือเวลาเขาจะวิ่งเขาก็ต้องมาผ่านตรงนี้นะใช่ค่ะก็คือทุกคนที่จะเข้าบริเวณสวนเนี้ยต้องมาผ่านระเบียงนี้ก่อนก็คือจริงๆระเบียงนี้มันค่อนข้างกว้างเพื่อให้เราเป็นเหมือนพื้นที่รวมของครอบครัวด้วยสามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้ถ้าสังเกตสเต็ปตรงนี้กับพื้นเนี่ยค่ะที่มันมีสเต็ปให้ก้าวนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้มันนั่งเล่นได้เลยนะคะก็เป็นระยะที่นั่งได้พอดีนะคะแล้วเราก็ค่อยเดินลงไปเพื่อวิ่งรอบซึ่งจะเป็นไอเบิร์มต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนวงเวียนแรกก่อนนะคะซึ่งทางวิ่งชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็จะไปวนรอบใต้ของห้องนั่งเล่นเลยนะคะซึ่งใต้ห้องนั่งเล่นนอกจากมันจะเป็นพื้นที่วิ่งแล้วอะค่ะมันก็จะมีพื้นที่ที่นั่งเล่นได้ด้วยเลยนะคะก็คือเป็นเหมือนชายคาเป็นตัวค่ะแล้วก็วนกลับมาปุ๊บเราก็จะค่อยวนขึ้นทางแรมป์ด้านซ้ายมือนั้นนะคะก็เป็นจุดที่เราไปยืนกันก่อนนะใช่ก็จะเห็นแรมป์พันขึ้นข้างบนแล้วนะคะซึ่งมันก็จะไปวางตัวอยู่บนห้องนอนนี้แหละค่ะแล้วก็อยู่ข้างๆกับห้องนอนข้างบนแล้วมันก็จะอ้อมไปตรงนี้อีกไหมอ้อมไปอีกค่ะแต่อ้อมไปถึงจุดฝั่งนู้นของบ้านแค่นั้นแล้วก็วนกลับแล้วก็วิ่งลงมาตรงนี้ก็เป็นระยะทาง200 เมตรใช่ค่ะแล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นนะคะคือถ้าสังเกตคือที่เมย์บอกว่าอยากให้ดีไซน์ให้มันดูเหมือนลอยขึ้นมาเนี่ยก็คือจริงๆมันก็จะมีเสาโครงสร้างอยู่นี่แหละค่ะแต่ว่าเราทำให้เราเอาอิฐอะค่ะมาพันล้อมโครงสร้างเพื่อให้มันรู้สึกเหมือนแบบไม่ใช่เสาตั้งขึ้นมาเราอยากให้อิฐมันเป็นหนึ่งในแลนด์สเคปที่ดีไซน์ล้อกันไปนะคะมันก็เลยเป็นเหมือนผนังที่ซ่อนโครงสร้างละหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนมุมมองให้เวลาแบบเราช่วยนำสายตาของพื้นที่สีเขียวข้างใต้ด้วยครับโอเคฮะวันนี้เราอาจจะไม่ได้วิ่งโชว์นะไม่งั้นต้องเอาชุดมาเปลี่ยนกันเดี๋ยวพอเราขึ้นไปตรงส่วนของห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนก็จะเห็นทางเดินแรมป์ตรงนี้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวให้เมย์พาเข้าไปดูครับได้เลยค่ะอันนี้เราขึ้นมาตรงห้องนั่งเล่นแล้วนะครับซึ่งเมย์ก็จะดีไซน์ไว้อยู่ตรงกลางบ้านเลยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นชั้นครึ่งแล้วก็เมื่อกี้ตอนขึ้นมาจริงๆพี่ชอบบันไดมากเลยเพราะว่ามันมองเห็นจากหลายๆมุมนะแล้วก็อย่างเมื่อกี้มุมที่เราอยู่ตรงหน้าห้องคุณพ่อแม่บันไดก็จะเห็นเหมือนเป็นรูปด้านสวยๆมันก็เหมือนเป็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งของบ้านความน่าสนใจคือแบบเวลาคนเดินขึ้นลงตรงนี้ค่ะมันก็จะล้อกับตัวแรมข้างล่างที่มันสอดอยู่ข้างใต้บันไดพอดีมันก็เหมือนแบบเดินสวนกันในทางแบบข้างในกับข้างนอกใช่ค่ะถือว่าเป็นมิติที่น่าสนใจนะฮะทีนี้การดีไซน์ห้องนั่งเล่นตรงนี้ครับให้เมย์พูดถึงหน่อยทั้งเรื่องของขนาดก็ได้หรือสัดส่วนของม่านอะไรแบบนี้ครับรวมถึงวัสดุก็ตัวห้องนั่งเล่นเนี้ยค่ะเราดีไซน์ให้มันอยู่กลางบ้านที่บอกเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกดีไซน์ให้เป็นกระจกล้อมรอบหมดเลยเพราะไม่อยากให้รู้สึกเหมือนมันลอยอยู่ในสวนนะคะชั้นเนี้ยพอเราขึ้นมาจะเห็นยอดต้นไม้พอดีเลยทั้ง2มุมนะคะซ้ายขวารวมไปถึงด้านหลังของเราด้วยนะคะมันก็เลยเหมือนเราล้อมอยู่ด้วยสวนไปหมดเลยทีนี้ด้านบนของห้องนั่งเล่นนะคะเราดีไซน์ให้เป็นโถงสูงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นกระจกสูง2ชั้นเพราะว่ามันจะร้อนเกินไปเราก็เลยทำให้ชั้นบนเนี่ยค่ะเป็นผนังทึบแล้วก็ดีไซน์ให้มันเป็นตัวลามิเนตลายไม้สีดำของเรานะคะให้มันดูมืดเพื่อตัดกับโทนสว่างด้านล่างส่วนของไลติ้งที่ดีไซน์อะค่ะแล้วก็ดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนแบบไฟเม็ดเล็กตอนกลางวันเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเราลอยในสวนตอนกลางคืนเนี่ยค่ะพอข้างนอกมันมืดหมดแล้วอะค่ะเราจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นดาวแบบมืดอยู่ในแบบเม็ดดาวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆต้องบอกว่าห้องนี้มันเป็นกล่องที่แบบพาวเวอร์ชั่นคือมันสูงมากเหมือนกันนะอันนี้ความสูงจะเป็นประมาณ6 เมตรเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นข้อดีมากๆที่เมย์บอกว่าไม่ได้ทำกระจกทั้งหมดเพราะว่าถ้าดูเรื่องทิศฝั่งนี้มันจะเป็นทิศใต้นะก็อาจจะมีเรื่องของความร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าวัสดุภายนอกก็น่าสนใจด้วยความที่มันเป็นกล่องแบบอยู่กลางบ้านเลยอะเราจะดีไซน์เหมือนไม่แน่ใจเป็นสี texture เปล่าแล้วก็เป็นแบบ
เส้นนอนอย่างนี้นะค่ะใช่เลยค่ะเล่นเป็นเส้นเสาะร่องสีเท็กเจอร์ค่ะซึ่งข้อดีของเขาเลยคือเวลาเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยเราแทบไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยเราก็ไม่เคยเห็นคราบฝุ่นหรือคราบอะไรค่ะครับแล้วเมย์ก็จะมีการเล่นให้มันเหมือนกับว่าเลื้อยเชื่อมต่อเข้ามาภายในค่ะบริเวณส่วนถงนี้ด้วยนะใช่เพราะเราอยากให้รู้สึกเหมือนก้อนนี้มันเป็นก้อนเราก็เลยต้องพันสีเท็กเจอร์เนี่ยทั้งภายนอกแล้วก็ลามเข้ามาข้างในค่ะจะได้เห็นเป็นก้อนชิ้นเดียวกันครับแล้วก็เราย้ำอีกทีหนึ่งว่ามุมนี้มันเห็นไปได้หลายๆส่วนของบ้านจริงๆเราอยากให้เวลาแบบคนในบ้านอยู่ห้องนั่งเล่นก็มองเห็นกิจกรรมของคนรอบบ้านเห็นห้องคุณพ่อคุณแม่ได้มองไปเห็นประตูทางเข้าได้ด้วยนะใช่ค่ะถ้าเราเปิดประตูซ่อนอันนั้นแล้วก็บนชั้น2ก็จะเห็นห้องนอนลูกใช่ไหมครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปชั้น2กันครับค่ะตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับก็มุมนี้สวยมากจนต้องหยุดให้เมย์เล่านิดนึงฮะค่ะมันคือคอร์ดเดียวกับที่เราเห็นตรงข้างล่างใช่ไหมห้องรองเท้าตรงถงบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะอันนี้ก็ที่บอกว่าพอเราขึ้นมาชั้น2เราจะเริ่มเห็นยอดเขาแล้วนะคะซึ่งยอดเนี่ยมันจะค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในระดับที่พอเราเดินขึ้นมาจากบันไดเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้เป็นเฟรมเหมือนเฟรมรูปพอดีเลยครับก็ถือว่าตัวคอร์ดนี้มันก็ให้ประโยชน์กับหลายๆห้องเหมือนกันนะอย่างตรงนี้เรามองไปก็เห็นห้องนอนของลูกก็สามารถมองเห็นได้ด้วยกันใช่ก็จะเป็นวิวหลักของห้องนอนลูกด้วยค่ะครับโอเคฮะทีนี้บนชั้น2เนี่ยจะเห็นว่าเมย์ดีไซน์เป็นโถงยาวๆแบบนี้เลยนะแตกออกไปสู่ห้องอะไรยังไงบ้างครับค่ะก็ถ้าฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นโซนห้องนอนลูก2ห้องนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็นห้องทำงานตรงกลางเหมือนห้องทำการบ้านเพื่อเป็นโซนของลูกโดยเฉพาะแล้วก็มีห้องพระค่ะที่อยู่หน้าบ้านส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้อง master bedroom ละค่ะก็จะมีเป็นโซนของเจ้าของบ้านเป็นหลักที่มี walk-in closet แล้วก็มี living ในตัวอีกทีนึงครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งหน้าบ้านก่อนนะฮะฝั่งห้องนอนลูกนะครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณห้องทำงานของเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางของลูก2คนนะก็จะดีไซน์ไว้อยู่ระหว่างห้องนอนของลูก2ห้องนะครับค่ะห้องนี้คือมันสามารถมองเห็นตัวห้องนั่งเล่นได้เหมือนเดิมแล้วก็เห็นต้นมังมีที่ทะลุขึ้นมาจากข้างล่างครับนะคะโดยที่ยังเห็นวิวด้านหน้าบ้านด้วยก็เราก็จะไปเห็นไอ้แกปช่องว่างที่เมย์บอกว่ามันเป็นส่วนพื้นที่ที่เมย์อยากให้มองเห็นข้างล่างให้หน่อยชัดเจนที่เมย์บอกให้มันดูแบบเซ็กซี่หน่อยนะใช่อันนี้ก็คือเวลาคนนั่งทำงานหรือยืนอยู่เนี่ยก็จะมองเห็นพอดีใช่ค่ะครับทีนี้ให้พูดถึงห้องนอน2ห้องของลูกบ้างครับค่ะห้องนอนลูก2ห้องเนี่ยค่ะเป็นลูกสาวกับลูกชายนะคะซึ่งทั้ง2ห้องเนี่ยก็จะมีวิวของตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะคะห้องนอนทั้ง2ห้องเนี่ยค่ะจะมีหน้าต่าง2ฝั่งเสมอเพื่อให้ลมสามารถโฟลว์ผ่านได้ทั้ง2ห้องแล้วก็คือมีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องด้วยใช่ค่ะโอเคครับก็จะเป็นการยืนยันอีกทีนึงแล้วกันว่าในทุกห้องเนี่ยมันเห็นแบบพื้นที่สีเขียวเลยนะค่ะครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ให้เมย์พาไปดู master bedroom ทางหลังบ้านต่อครับค่ะพอเข้ามาใน master bedroom นี่จะเจอกับส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำก่อนนะใช่ค่ะเราอยากให้ walk-in closet มันเป็นเหมือนฟีเจอร์ก่อนเข้าห้องเหมือนกันด้วยการที่ดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนแบบก้อนหินโชว์หน้าบานตู้แล้วก็ดีไซน์เป็นเหมือนกระจกเงาทั้งหมดคล้ายๆกับห้องรองเท้าข้างล่างเพื่อให้มันสะท้อนตัวคอร์ดข้างล่างใช่ค่ะครับโทนสีมันจะสว่างกว่าด้านล่างนิดนึงนะใช่ค่ะแล้วก็พอเดินเข้ามาตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันเมย์จะแบ่งส่วนของห้องนอนให้เป็นมีลิฟวิ่งด้วยแล้วก็ส่วนเตียงนอนส่วนพักผ่อนอยู่ด้านหลังค่ะใช่ก็คืออยากดีไซน์ให้มันมีพื้นที่นั่งเล่นก่อนที่จะเข้าไปนอนหรือว่าถ้าเกิดคนนึงนอนอยู่อีกคนนึงอยากดูทีวีก็จะได้แยกส่วนกันได้ค่ะแล้วเราก็กั้นสเปซด้วยประตูบานเลื่อน2ฝั่งเวลาเราเปิดโล่งมันก็จะได้เป็นเหมือนฟรีแปลนตรงนี้จะมีประตูอยู่นะครับ2ฝั่งเลยใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นผนังหินที่แบ่งแยก2ส่วนไว้ค่ะห้องนอนนี่มันก็ยังคงได้วิวขอดตรงกลางเนาะใช่ค่ะแล้วก็มองทะลุไปเห็นนั่งเล่นได้เหมือนเดิมใช่จริงๆก็เห็นประตูทางเข้าหน้าบ้านด้วยนะเนี่ยใช่ค่ะที่จอดรถอะไรแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องย้ำก็คือตัวแลมป์ที่เมย์มีการบอกแล้วว่ามันจะพันขึ้นมาถึงห้องนอนใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าพันขึ้นมาจริงๆนะค่ะแล้วก็พันรอบห้องนอนเลยค่ะแล้วก็วนขึ้นมาที่วงเวียนด้านบนค่ะซึ่งห้องนอนเองเนี่ยอันนี้เราเปิดประตูบานเลื่อนทิ้งไว้แล้วนะครับจริงๆก็คือมันจะปิดก็ได้ถ้าตอนกลางคืนเรานอนนะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดให้ดูเห็นว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับตัวแรมได้ใช่พื้นที่นี้นอกจากมันเป็นแรมมันก็ยังเป็นพื้นที่นั่งเล่นของข้างบนได้ด้วยค่ะเผื่อเรานั่งเล่นตรงนี้เราอยากออกไปนั่งเล่นข้างนอกบ้างครับเราดีไซน์ห้องนอนเนี้ยค่ะให้มันรู้สึกเหมือนเป็นแบบพื้นที่ชั้นหนึ่งเราไม่ได้อยากให้รู้สึกเหมือนมันเป็นพื้นที่แบบบนอาคารนะคะเราก็เลยต้องแทรกขอดสวนเข้ามาในชั้น2บ้างนะคะมันก็จะฟีลลิ่งเหมือนเราอยู่ในรีสอร์ทที่มีสวนโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างๆในแลนด์สเคปเลยค่ะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของระดับเนี่ยมันก็จะเป็นถ้ามองด้านข้างนี้มันจะเห็นว่าต้องมีการปรับระดับอะไรนะเพื่อให้มันมาเชื่อมต่อกันนะครับใช่แล้วก็ฟาสาดเมย์มีบอกพี่ว่าด้านหลังจะเห็นชัดค่ะด้านหลังเราใช้อิฐเนี้ยเป็นดับเบิลสกินของบ้านเลยก็คือเราล้อมด้านหลังไว้หมดเลยโดยที่ห้องนั่งเล่นห้องนอนเรายังได้กระจกล้อมรอบอยู่นะคะเพราะเรายังอยากให้มันรู้สึกโล่งสบายตัวอิฐเนี้ยมันก็ช่วยมาพรางสายตาเพื่อนบ้านด้านหลังนะคะโดยที่ถ้าเราเปิดหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยค่ะลมมันจะโฟลว์ได้หมดเลยโดยที่ยังได้ความ private อยู่ครับนี่ก็ให้เมย์พาออกมาพื้นที่ด้านนอกตรงนี้นะครับซึ่งจะมองว่าเป็นระเบียงก็ได้หรือจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของทางวิ่งของเจ้าของบ้านก็ได้ใช่เลยค่ะก็คือเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายแล้วของทางวิ่งที่มันพันขึ้นมานะคะเราก็เลยทำเบิร์มเนี้ยเป็นเหมือนแบบวงเวียนแล้วก็วิ่งกลับได้พอดีค่ะอันนี้เลือกเป็นต้นอะไรครับอันนี้เป็นพุทธกังหันค่ะพุทธกังหันค่ะฟอร์มเขาก็จะสวยเหมือนเป็นแบบแผ่ออกมาพอดีเพื่อให้มันเป็นร่มเงาของบริเวณนี้ด้วยแล้วมันก็จะเป็นวิวหลักของห้องนี้เลยค่ะแล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบ็กกราวด์ให้กับห้องน้ำถ้าสังเกตก็คือจุดสุดท้ายนี้มันคือส่วนห้องน้ำของมาสเตอร์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ตรงบริเวณในห้องน้ำแล้วอยู่บริเวณอ่างอาบน้ำมองมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบ็กกราวด์ให้กับห้องน้ำพอดีเลยนะคะแล้วก็อยู่ตรงห้องน้ำมองกลับไปที่ห้องแต่งตัวมันจะสะท้อนกระจกเงาของหน้าบานห้องแต่งตัวมันก็จะสะท้อนกับต้นเนี้ยเหมือนมันเป็นส่วนที่อินฟินิตี้ไปเหมือนกันครับเมย์ก็จะมีการเล่นแบบเอฟเฟกต์แบบนี้เยอะนะเพื่อเป็นการดึงเอาพื้นที่เถียวเข้าไปอยู่ข้างในใช่ค่ะทีนี้อยากถามถึงวัสดุพื้นบริเวณตรงที่เป็นทางวิ่งนิดนึงครับว่าเมย์เลือกเป็นอะไรบ้างค่ะก็คือถ้าจากแรมทั้งหมดนะคะตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้เทียมก่อนนะคะก็เป็นพื้นไม้เทียมสีดำที่เลือกเป็นรุ่นที่มันมีร่องนะคะเพื่อให้มันไม่ลื่นเวลาเราวิ่งนะคะส่วนบริเวณที่มันเป็นพื้นของชั้น2แล้วก็แรมช่วงชั้น2แล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นกรวดล้างนะคะก็คือข้อดีเหมือนกันก็คือมันไม่ลื่นเลยอย่างพื้นที่โซนนี้เองก็จะมีการจัดการเรื่องการระบายน้ำไว้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็เป็น outdoor ที่ฝนลงมาได้หมดแล้วก็มีดีเทลของห้องน้ำนิดนึงที่พี่สนใจคือตัวเคาน์เตอร์นะฮะตรงอ่างล้างมือที่เป็นทิฟเซนเทอร์อ่ะนี่มันคือเป็นสแตนเลสเลยใช่คือลูกค้าก็กังวลเรื่องของแบบตู้เวลาใช้ไปนานๆแล้วมีการแบบโดนน้ำแล้วบวมน้ำหรืออะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยเลือกใช้ดีไซน์ให้มันเป็นสแตนเลสเลยให้มันดูแบบเท่ๆไปเลยก็ใช้ทั้งท็อปแล้วก็หน้าบานโครงตู้เนี่ยเป็นสแตนเลสไปทั้งหมดก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้วค่ะแปลกตาดีนะก็จะไม่ค่อยเห็นดีไซน์นี้ในห้องน้ำเท่าไหร่ครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับซึ่งเชฟก็จะเป็นแบบฟรีฟอร์มหน่อยใช่ค่ะจริงๆบ้านหลังนี้ก็มี3ชั้นนะครับแต่ว่าชั้น3เนี่ยเท่าที่เราคุยกันก็คืออาจจะยังเป็นพื้นที่ที่เผื่อไว้สำหรับในอนาคตใช่ไหมครับค่ะก็คือชั้น3เนี่ยมันจะมีอีกห้องนอนนึงซึ่งจริงๆอย่างที่บอกว่าหลังนี้มันออกแบบช่วงโควิดลูกค้าก็เลยอยากมีห้องนอนนึงเผื่อว่าคนในบ้านป่วยว่าแบบอยากแยกตัวไปนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาห้องนอนเนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้น3เพราะว่าไม่ใช่ห้องที่ใช้งานบ่อยแล้วก็จะมีเป็นห้องออกกำลังค่ะใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าลูกค้าชอบออกกำลังมีลู่วิ่งแล้วก็จริงแต่ว่าก็ยังเผื่อไว้ว่ามีห้องออกกำลังด้วยที่เป็นแบบเผื่อลู่วิ่งด้วยบ้างเผื่อฝนตกนะคะแล้วก็มี
กะว่าจะเป็นแบบโต๊ะปิงปองค่ะครับอยากถามนิดนึงแล้วช่วงนี้จะเห็นว่ามันค่อนข้างยาวเลยแล้วก็ไม่มีเสาอะไรมารองรับเลยครับในแง่โครงสร้างนี่มันเป็นยังไงค่ะเราก็ใช้ตัวคานเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าแรมเนี่ยเราใช้เป็นโครงสร้างเหล็กเพราะว่าความสามารถของเหล็กเนี่ยคือมันสามารถใช้สแปนได้ยาวโดยที่ไม่ต้องมีขนาดใหญ่เกินไปนะคะซึ่งส่วนหนึ่งของโครงสร้างเหล็กมันก็จะไปเชื่อมกับตัวอาคารที่เป็นฝั่งห้องนอนแล้วก็ส่วนหนึ่งของแรมเนี่ยค่ะมันก็จะมีคานที่ยื่นจากห้องนั่งเล่นนี่แหละไปรับข้างใต้เลยค่ะครับแล้วทีนี้ถ้าถามย้อนไปเนื้อแล้วตอนที่เราออกแบบมันเคยมีออปชันอะไรก่อนหน้านี้นะก่อนจะมาเป็นดีไซน์เนี่ยมีค่ะก็คือจริงๆตอนเราออกแบบเราก็พยายามหาทางเลือกอย่างตอนแรกที่บอกพี่ครับว่าเราลองทำทางวิ่งแค่ชั้น1สิมันได้แค่ไหนเพราะว่าแน่นอนว่าทำแค่ชั้น1มันเรียบง่ายมันจัดการง่ายที่สุดแล้วแต่ว่ามันไม่พอจริงๆเราก็เลยต้องมีออปชันที่มันขึ้นมาชั้น2จริงๆมันเคยมีออปชันแบบโหดกว่านี้ด้วยก็คือแรมเนี่ยเกือบจะไปถึงชั้น3คือแบบ2 ครึ่งคือไปอีกไกลเลยค่ะแต่ว่าที่มันกลับมาเป็นอันนี้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันทำให้มันเปลืองพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านไปอีกค่อนข้างเยอะแล้วมันเลยทำให้พื้นที่ภายในบ้านมันถูกลดลงนิดหน่อยซึ่งก็คอมเพลกับทางลูกค้าทางเจ้าของบ้านแล้วเนี่ยว่าโอเคอันนี้เป็นออปชันที่ลงตัวสุดฟังก์ชันได้ตอบโจทย์ทั้งหมดโดยที่เราก็สามารถวิ่งวนไปกลับได้อยู่ดีครับจริงๆมันก็ต้องหาแบบบาลานซ์หรือจุดสมดุลเหมือนกันนะแล้วก็ต้องเป็นจุดสมดุลที่ลูกค้าโอเคอะไรอย่างเงี้ย